เขาดึงพยายามดึงเวลาห้อยอ่ะเปิดแต่โอ้เอานอนลงแล้วเรือทักไม่ดึงอ่ะไม่ดึงท้ายอ่ะมันดึงไม่ไหวแล้วพี่บอกกัปตันเปิดแต่หน่อยเปิดแต่ยาว